หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปัญหาของตัวเองที่เกิดขึ้นก็คือข้อนิ้วมันจะเริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งข้อนิ้วบวมวันหนึ่งก็กำมือไม่ได้นะคะพอหลังจากที่ได้ดื่มเอลว่าคอลลาเจนสกัดจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยค่ะพอดื่มไปได้2 อาทิตย์นะคะข้อนิ้วก็จะเจ็บน้อยลงตอนนี้ดื่มมาได้ประมาณ3 เดือนนะคะนี้ก็กำมือได้ปกตินะคะเมื่อก่อนนี้กำมือได้อย่างนี้เจ็บมากๆเลยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือข้อเข่านะคะคุกเข่าก็ทรมานมากๆเลยค่ะคือคุกเข่าไม่ได้นะคะเจ็บตรงข้อเข่าคือข้อทุกข้อเนี่ยเจ็บไปหมดเลยค่ะพอทานมาได้3 เดือนเนี่ยนะคะตอนนี้ก็นี่ค่ะเล่นโยคะได้แล้วค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เซรั่มสกัดจากหอยเป๋าฮื้อเหมือนกันค่ะตัวนี้ใช้แล้วก็ริ้วรอยน้อยลงนะคะแล้วก็หน้าใสนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแมวนะคะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษามาโดยตลอดขอบคุณมากๆเลยค่ะ